also discuss the situation in Ukraine. At the summit, I expect allies will agree. เจนสโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตและนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์เออร์บันของฮังการีออกแถลงข่าวร่วมกันหลังจากที่สโตลเทนเบิร์กเยือนฮังการีเพื่อเจรจาถึงบทบาทของฮังการีที่มักจะมีข้อโต้แย้งเรื่องเกี่ยวกับยูเครนกับทางกลุ่มนาโตเสมอโดยเออร์บันนั้นบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าต้องการกำหนดบทบาทใหม่ของฮังการีกับการเป็นพันธมิตรของกลุ่มเพื่อป้องกันไม่ให้ฮังการีต้องไปมีส่วนร่วมในปฏิบัติการนอกอาณาเขตของนาโตทั้งนี้ในการแถลงข่าวร่วมกันสโตลเทนเบิร์กกล่าวว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและตนตกลงเห็นพ้องกันก็คือฮังการีจะไม่ขัดขวางพันธมิตรอื่นๆกับการให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ยูเครนรวมถึงบทบาทของนาโตในการประสานงานสนับสนุนยูเครนทั้งนี้พวกตนได้มีการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนด้วยซึ่งก็คาดหวังว่าพันธมิตรจะเห็นด้วยกับบทบาทของผู้นำนาโตในการประสานงานให้ความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยและการฝึกอบรมสำหรับยูเครนรวมถึงเห็นด้วยกับคำมั่นสัญญาทางการเงินระยะยาวที่จะให้การสนับสนุนทางทหารด้วยสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถคาดการณ์และมีความรับผิดชอบได้ตามแบบที่ยูเครนต้องการขณะที่ในส่วนของเออร์บันนั้นก็ได้ชี้แจงไว้อย่างชัดเจนว่าฮังการีจะไม่มีส่วนร่วมในความพยายามของนาโตเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ซึ่งตนก็ยอมรับในจุดยืนนี้ด้านเออร์บันก็ได้กล่าวด้วยว่าวันนี้เราได้รับการประกันแล้วว่าในกรณีของสงครามรัสเซียและยูเครนนั้นฮังการีจะต้องไม่เข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารนอกอาณาเขตของตนและฮังการีจะไม่บริจาคเงินหรือส่งผู้คนเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้รวมถึงจะไม่ใช้ดินแดนของฮังการีเพื่อการมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วยเช่นกันนี่เป็นการเจรจาที่ยากลำบากแต่สร้างสรรค์กับเลขาธิการใหญ่ซึ่งตนก็ขอขอบคุณสำหรับข้อตกลงที่ยุติธรรมที่ได้บรรลุในท้ายที่สุดอย่างไรก็ดีในช่วงเวลาแห่งความท้าทายยังไม่สิ้นสุดและตนก็จะให้การสนับสนุนทุกการตัดสินใจที่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของฮังการีต่อไปหลังการประชุมสุดยอดนาโตทดิสโตเทนเบิร์กกำลังอยู่ในภารกิจการเยือนกลุ่มประเทศสมาชิกเพื่อดำเนินแผนการที่จะเตรียมประกาศในการประชุมสุดยอดที่จะมีขึ้นที่สหรัฐในเดือนหน้าโดยนาโตต้องการแสดงบทบาทที่มากขึ้นในการประสานงานกับการส่งอาวุธและการฝึกอบรมให้กับกองกำลังของยูเครนรวมถึงคำมั่นที่จะให้การสนับสนุนอย่างน้อยมูลค่า 40,000 ล้านยูโรต่อปีแก่ยูเครนด้วยซึ่งนาโตก็มีเหตุผลกับความต้องการมีบทบาทมากขึ้นนั้นเป็นเพราะต้องการให้แน่ใจว่าการช่วยเหลือยูเครนจะยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้รับชัยชนะซึ่งทรัมป์ก็บอกอยู่เสมอว่าจะถอนการสนับสนุนยูเครนอย่างไรก็ดีแม้นาโตจะให้เหตุผลดังกล่าวแต่เออร์บันก็ยังคัดค้านเรื่องนี้ว่าสามารถดึงพันธมิตรเข้าสู่สงครามนี้ได้พร้อมทั้งปฏิเสธอย่างแข็งขันที่จะจัดหาอาวุธให้กับยูเครนขณะเดียวกัน Financial Times สื่อดังของอังกฤษรายงานโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวว่ากลุ่มบูคาเรสต์9กำลังพิจารณาที่จะขับไล่ฮังการีให้ออกจากกลุ่มเนื่องจากฮังการีปฏิเสธที่จะรับรองแถลงการร่วมในการสนับสนุนการส่งความช่วยเหลือทางทหารไปยังยูเครนและสนับสนุนยูเครนในการเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเออร์บันก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของประเทศว่าเมื่อพิจารณาถึงเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการมีส่วนร่วมของนาโตกับความขัดแย้งในยูเครนซึ่งเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะด้วยแพ็กเกจความช่วยเหลือการส่งมอบอาวุธการพูดคุยถึงกองทหารตะวันตกที่ปฏิบัติการภาคพื้นดินในเขตสู้รบสิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นได้ว่าทางกลุ่มกำลังมองว่ายูเครนเป็นแหล่งรายได้มหาศาลที่จะควบคุมได้เมื่อขับรัสเซียออกไปเออร์บันลงรายละเอียดด้วยว่าความจริงก็คือผู้นำที่ก่อสงครามอย่างชาติตะวันตกต้องการเอาชนะรัสเซียในสงครามครั้งนี้ด้วยเหตุผลที่ค่อนข้างง่ายนั่นก็คือเรื่องเงินโดยความสามารถของยูเครนนั้นถูกพิจารณาแล้วว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยและเป็นหนี้มหาศาลความมั่งคั่งของยูเครนสามารถถูกซื้อและแบ่งได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหรือโอกาสทางเศรษฐกิจกระบวนการในการมีอิทธิพลเหนือยูเครนนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจากการที่ยูเครนกู้ยืมเงินจากชาติตะวันตกสำหรับความพยายามทางการทหารและการฟื้นฟูทดีเออร์บันเน้นย้ำมาตลอดว่าฮังการีไม่เห็นด้วยกับการมีส่วนร่วมของตะวันตกในความขัดแย้งตั้งแต่เริ่มต้นสหรัฐและสหภาพยุโรปจัดได้ว่าเป็นต้นต่อของความบ้าคลั่งในสงครามจริงๆความขัดแย้งนี้สามารถยุติได้ภายใน 24 ชั่วโมง
หากกองกำลังสนับสนุนสันติภาพขึ้นสู่อำนาจทั้งในสหรัฐและสหภาพยุโรปซึ่งเออร์บันก็ได้แสดงความหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปที่กำลังมีอยู่และการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะมีขึ้นในปลายปีนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ